อ๋อไม่เป็นไรพี่บอกแล้วเดี๋ยวเขาจะโอนมาให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่ตุ๋มจาก Princess by Wedding Studio นะคะตอนนี้พี่ตุ๋มนะคะมาอยู่ที่บ้านฉางแล้วนะคะทุกคนตอนนี้อยู่บ้านฉางแล้วนะวันนี้พี่ตุ๋มอยู่นะคะคือบริเวณชั้นจีเลยนะคะเข้ามาได้เลยสำหรับห้างดังนะคะของบ้านฉางนะทุกคนวันนี้เข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยมาทักทายเมาส์มอยกันก็ได้ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้นะพี่ตุ๋มก็มีแบบเหมือนกับว่ามาเล่าให้ฟังนะคะใครที่กำลังจะแต่งงานนะใครที่มีความรักนะคะเรื่องราวของความรักทุกคนค่ะคือเลขเข้ามาได้เลยนะคะมาฟังกันนะคะเรื่องราวของความรักเนี่ยจะเป็นสตอรี่ที่น่ารักนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่กำลังชมอยู่นะตอนนี้พี่ตุ๋มอยู่ที่บ้านฉางนะคะจังหวัดระยองค่ะทุกคนค่ะพี่ตุ๋มเป็นโรบินสันบ้านฉางนะคะตอนนี้คือพี่ตุ๋มอยู่โรบินสันบ้านฉางนะคะอยู่ประตูทางเข้านะคะประตูทางเข้าเลยนะคะชั้นจีนะคะชั้นจีนะคะวันนี้ใครที่มีโครงการจะแต่งงานนะคะคือมาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะมาที่นี่ได้เลยนะตอนนี้พี่ตุ๋มรออยู่ที่นี่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะและก็ใครที่เห็นไลฟ์สดของพี่ตุ๋มนะวันนี้เป็นผู้โชคดีมากๆเลยเพราะว่าพี่ตุ๋มจะมีจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับโปรแรงนะคะโปรแรงแซงทางโค้งไปเลยนะคะทุกคนค่ะโปรแรงแซงทางโค้งไปเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับ 2,000 ท่านที่กำลังชมนะคะนะคะได้ยินเสียงพี่ตุ๋มชัดเจนนะขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ที่ร้านเราทำอะไรบ้างนะคะคือที่มาแนะนำเนี่ยนะคะก็เป็นในเรื่องของนะคะการถ่ายพรีเวดดิ้งก่อนนะคะคือเราทำอะไรไม่ถูกพรีเวดดิ้งเลยค่ะพรีเวดดิ้งเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราพรีเวดดิ้งแล้วเราคิดอย่างอื่นได้คือเราจะแบบเหมือนกับว่าคิดออกนะคะตอนนี้เราแบงอยู่นะในหัวเรายังแบงอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดีจะแต่งงานมีคนมาขอแล้วเราจะต้องทำยังไงดีเนาะนะคะพี่ตุ๋มแนะนำเลยนะคะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันดีกว่าอุ้ยเลิศนะคะแล้วตอนนี้พรีเวดดิ้งพี่ตุ๋มก็คือถ้าเกิดว่าใครเห็นพี่ตุ๋มทางไลฟ์สดนี่นะพี่ตุ๋มขอบอกเลยว่าราคาเนี่ยนะคะอย่าบอกใครเลยนะบอกใครเด็ดขาดเพราะว่าพี่ตุ๋มนำมานะคะพี่ตุ๋มนำมาที่นี่นะคะแค่5 อวันนี้นำมาแค่5 นะคะใครมาหาพี่ตุ๋มก่อนได้เปรียบนะคะพี่ตุ๋มได้ก่อนได้เปรียบนะคะตีวงเลยนะคะตีวงเลยนะบ้านฉางนะคะบ้านฉางนะคะโรบินสันบ้านฉางพี่ตุ๋มอยู่ทางเข้านะทางเข้าประตูทางเข้าด้านหลังนะคะประตูนี้คือจะมีที่จอดรถลูกที่จอดรถใหญ่ๆที่มีแบบเหมือนกับมีหลังคาแล้วเราเดินเชิดมาทางนี้นะคะเราอยู่หน้าท็อปแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะมาไม่เป็นบอกไม่ถูกนะคะสอบถามนะคะประชาสัมพันธ์ที่บ้านฉางได้เลยนะคะพี่ตุ๋มอยู่ที่นี่นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะได้อะไรบ้างนะคะให้เกียรติของพี่ตุ๋มจัดหนักจัดเต็มพิเศษมากๆเลยสำหรับการพรีเวดดิ้งและในเรื่องของชุดวันงานในเรื่องของชุดพี่ตุ๋มขอบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใครแน่นอนเพราะว่าในเรื่องของชุดเนี่ยคือผลิตเองนะคะตรงนี้คือเราเป็นโรงงานชุดด้วยไม่ต้องห่วงเลยทุกคนขอบอกเลยไม่ต้องห่วงเลยนะในเรื่องของชุดพี่ตุ๋มขอบอกเลยว่าชุดเนี่ยนะคะแต่ตัวเองต้องห่างที่นิดนึงทำไม่งั้นเดี๋ยวจะดูดกันเสียงจะดูดกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้ปิดเสียงได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือเห็นไหมคือตรงนี้จะเป็นรูปเนี่ยจะเป็นรูปพรีเวดดิ้งนะทุกคนที่เห็นตรงนี้นะจะเป็นรูปพรีเวดดิ้งนะคะรูปพรีเวดดิ้งควรที่จะถ่ายล่วงหน้านะคะควรที่จะถ่ายล่วงหน้าบางท่านไม่เห็นนะเดี๋ยวพี่ตุ้มขอจะถ่ายล่วงหน้าเนี่ยควรที่จะถ่ายล่วงหน้า3 เดือน 6 เดือนค่ะทุกคนค่ะแต่การจองแพ็กเกจเรา1 ปี 2 ปี 3 ปีจนถึง10 ปีเลยพี่ตุ้มการันตีถึง10 ปีเลยลูกนะคะถึงมาพรีเวดดิ้งกันก่อนนะถ้าเกิดว่าพรีเวดดิ้งแล้วทุกคนจะทำอะไรถูกต้องคือหมายความว่าเราเหมือนกับได้ซ้อมแต่งงานทุกอย่างเราก็จะลงตัวลงล็อกพิเศษสุดๆไปเลยค่ะลูกนะคะทุกอย่างทุกกรณีเลยนะเราก็จะมีมาของแถมสมนาคุณให้กับทุกท่านเลยนะคะที่กำลังมองหานะแพ็กเกจที่ราคาที่แบบเหมือนกับว่าราคาจิ๊บเบาๆนะคะสบายกระเป๋านะคะคือพี่ตุ๋มแนะนำเลยมาหาที่นี่เลยนะคะโรบินสันบ้านฉางเท่านั้นนะที่จะตอบโจทย์ทุกคนเลยนะคะลูกนะคะพิเศษให้สุดๆไปเลยนะคะส่วนนะคะใครบอกว่าเราต้องเตรียมเงินเท่าไหร่เตรียมสตางค์สักเท่าไหร่นะพี่ตุ๋มเล่าให้ฟังเลยนะ
สตางค์ในการเตรียมนะคะสตางค์ในการเตรียมนะคะฝ่ายการตลาดส่งมาจะหมดแล้วนะคะวันนี้พี่ตุ๋มให้5ออเดอร์เท่านั้น5จำกัดแค่5ออเดอร์เท่านั้นใครทันก็ทันนะวันนี้ใครทันก็ทันนะเพราะว่าพี่ตุ๋มได้มาแบบเหมือนกับว่าจากนะคะจากเจ้าของโรงงานนะคะจากเจ้าของโรงงานเลยนะคะตรงนี้คือแบบว่าทั้งคุณภาพทั้งราคาดีนะคะคุณภาพเด็ดนะคะคุณภาพเด็ดราคาดีนะคะเทียบเท่าซอยทองหล่อเพราะว่าพี่ตุ๋มเคยเป็นเขาเรียกว่าเคยทำงานที่ซอยทองหล่อเป็นเซลล์ที่ซอยทองหล่อนะคะคือทำงานมาเนี่ยนะคะประสบการณ์ของพี่ตุ๋มเนี่ยมีทั้งหมด30 ปีลูก30 ปี15 ปีแรกเนี่ยเป็นลูกน้องเขาอยู่ในซอยทองหล่อนะคะซอยทองหล่อหมายถึงว่าซอยทองหล่อกรุงเทพลูกนะคะเพราะฉะนั้นงานต้องพรีเมียมนะไม่พรีเมียมไม่ได้นะฮะไม่พรีเมียมไม่ได้งานนี้คือจัดให้จัดหนักจัดเต็มให้เลยพิเศษสุดๆไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแลบสำหรับการอัดรูปนะคะอัดขยายรูปก็พิเศษให้สุดๆไปเลยนะคะลูกนะคะโปรโมชั่นพี่ตุ๋มเนี่ยนะคะคือเร้าใจสุดๆเร้าใจสุดๆนะแพ็คแรกที่จะนำเสนอทุกคนนะคะแพ็คนี้ทุกคนค่ะเป็นแบบสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะเป็นเลขแต่งแล้วรวยเป็นเลขแต่งแล้วรวยนะคะแพ็กเกจทุนทำงานอยู่ที่ 16,999 บาททุนทำงานอยู่ที่ 16,999 บาทวันนี้พี่ตุ๋มจัดหนักให้ในราคาที่ 4,999 บาท 4,999 บาทสิ่งที่ให้ก็คือนะคะต้องมาหาพี่ตุ๋มที่นี่เท่านั้นนะเพราะว่ามีแค่5ออเดอร์จำกัดแค่5ออเดอร์ก็คือว่าขายแล้วหมดเลยนะคะทุกคนค่ะขายแล้วจบแล้วหมดเลยนะคะรับไม่หลายออเดอร์นะเพราะว่าคือรับคือเฉพาะด้วยนะคะเฉพาะด้วยนะคะในเดือนแห่งความรักนี้เท่านั้นนะแต่ว่าพี่ตุ๋มคือเหลือแค่5ออเดอร์สุดท้ายแล้วเท่านั้นนะทุกคนต้องรีบมานะคะใครไม่ทันเนี่ยไม่ได้นะลูกห้ามต่อรองเลยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเสียสละมานะคะมาก่อนนะคะเลิกงานแล้วก็มาเลยนะคะตอนนี้พี่ตุ๋มรออยู่ที่นี่นะคะบึ่งมาเลยนะคะก่อนห้างปิดนะคะห้างปิด3 ทุ่มทุกคนก่อนมาเลยนะคะด่วนมาเลยนะคะได้ยินเสียงพี่ตุ๋มแล้วเข้ามาเลยนะคะด่วนทันทีเลยนะจ๊ะราคาเต็มอยู่ที่ 16,999 บาทวันนี้พี่ตุ๋มจัดให้ราคาที่ 4,999 บาท 4,999 บาทสิ่งที่ให้นะพี่ตุ๋มจะมีชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำเราจะไปอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์กันค่ะทุกคนค่ะมีอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์นะคะอินดอร์คือยังไงเอาท์ดอร์คือยังไงนะคะอินดอร์ก็คือถ่ายในสตูดิโอคือบรรยากาศเนี่ยคือจะช่ำๆไปด้วยแอร์สบายๆเย็นๆแล้วก็จะมีฉากมีพร็อพมาบริการเรามีเจ้าหน้าที่บริการเราที่สตูดิโอของแม่นั้นอยู่ที่ในเมืองจังหวัดระยองแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะอยู่ที่กรุงเทพนาคนิวาส29ลาดพร้าว71นะคะมี2สาขานะคะลูกมี2สาขานะคะนะคะเปิดมานานแล้วไว้ใจได้วันนี้คนขายเป็นเจ้าของเองไว้ใจได้นะคะคนขายเป็นเจ้าของเองนะตรงนี้เนี่ยก็คือถ่ายในสตูดิโอคือถ่ายเหมือนกับบนตึกที่ร้านเรานะคะถ่ายจะมีชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำนะคะแพ็คนี้แม่จัดให้เลย3แบบ3สไตล์วันนี้ตัวแม่ตัวมัมมาเองนะคะตัวแม่ตัวมัมตัวมารดามาเองจ้ะ3แบบ3สไตล์เลยทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะหน้าผมเปลี่ยนนะคะหน้าผมเปลี่ยนนะคะทุกแบบนะคะคือเหมือนเราจะมีแฟนอยู่3คนนะคะมีเจ้าสาวถึง3คนเลยนะคะ3คนนั้นหนูก็อาจจะเลือกเป็นชุดไทยชุดหนึ่งชุดเจ้าสาวชุดหนึ่งและชุดหนึ่งแล้วก็ออกเอาท์ดอร์ทะเลสวยๆยาวๆฟรีๆมีแบบเวลเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆสไตล์นี้ออกเอาท์ดอร์เขาเรียกออกเอาท์ดอร์นะคะชุดสวยมากไม่ต้องห่วงเลยแม่เป็นโรงงานทำชุดเองไม่ต้องกังวลใจนะคะทำมาแล้ว15 ปีหายห่วงนะคะไว้ใจกันได้เลยนะคะไว้ใจกันได้เลยนะคะทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนนะลูกนะคะนอกจากนั้นแม่ยังจะมีพิเศษในเรื่องของรูปถ่ายให้หนูด้วยกลับไปด้วยถึง5แอคชั่นใน5แอคชั่นเนี่ยเราเลือกมาค่ะเวลาเราถ่ายรูปเราจะถ่ายให้หลายแอคชั่นนะคะแล้วเราเลือกมาที่สวยที่สุดขอแจ้งนิดนึงว่าร้านแม่ไม่ใช่ร้านขายไฟล์หมดนะลูกไม่ใช่ร้านขายไฟล์หมดถ้าเกิดว่าขายไฟล์หมดรูปนี้ก็แบบสวยไม่สวยได้หมดอ่ะนึกออกไหมเดี๋ยวแม่ถ่ายเองให้ก็ได้ถ้าจะอย่างนั้นอ่ะใช้มือถือถ่ายก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้คือเราใช้เป็นกล้องใหญ่กล้องอาชีพนะคะในการโพสท่าแต่ละภาพเนี่ยเราจะมี acting coach ในการโพสให้นะคะไม่ใช่ว่าเราแบบเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราเป็นสาวโรงงานเนาะจะโพสท่ายังไงดีหรือเป็นสาวพยาบาลวันๆเห็นแต่เข็มฉีดยานะคะจะโพสท่ายังไงดีตรงนี้เราจะมีทีมงานที่แก้ปัญหาให้คุณก็คือจะเป็นทีมงาน acting coach ที่จะมาคอยบริการที่จะมาคอยแบบเซอร์วิสในการโพสท่าของคุณให้ออกมาดีที่สุดบันทึกความทรงจำอันแสนที่สุดตรงนี้เนี่ยจนถึงวันมาลายสิ้นชั่วลูกชั่วหลานจริงๆและภาพพวกนี้เนี่ยเป็นภาพที่มีความคมชัดสูงนะคะเป็นระบบที่แบบมีความคมชัดสูงนะคะซึ่งระบบนี้เวลาเราไปขยายที่ไหนก็ได้ทั่วโลกใบนี้นะคะเวลาขยายภาพเนี่ยเกณฑ์ภาพเราไม่แตกด้วยที่สำคัญนะคะถ้าสังเกตดูถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใช้เหมือนกับมือถือถ่ายเนาะระหว่างมือถือถ่ายกับกล้องอาชีพมีความต่างกันยังไงอะมือถือถ่ายอีกสักพักหนึ่งมันเลือนแล้วนะลูกหรือไม่งั้นเนี่ยตัวมือถือเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราถ่ายไปแล้วเนี่ยอีกสักพักเรามาขยายใหญ่ใช่ไหมเกณฑ์ภาพมันจะแตกมันจะเบลอนะคะแต่ว่ากล้องของแม่ที่ใช้ให้หนูเนี่ยเกณฑ์ภาพเนี่ยคือภาพมันยังมีความคมชัดอยู่แบบติดทนนานอ่ะนอกจากนั้นแม่จะมีจากแลบนะคะจากแลบปิดให้หนูด้วยคือมีการขยายภาพให้มีการขยายภาพให้ขอ16x20ใส่กรอบมาให้เจ๊หน่อย16x20มาให้นะคะอันนี้คือเป็นงานขยายนะเป็นงานขยายเดี๋ยววางไว้ก่อนนะเป็นงานขยายแป๊บหนึ่งอันนี้คือ16x20นะเดี๋ยวนะนี่เขากดไหลนี่16x20นะลูกอันนี้แม่จะมีจัดให้หนูด้วยก็คือ16x20เฉพาะภาพไม่รวมกรอบ1ใบเฉพาะภาพไม่รวมกรอบราคานี้รวมไปแล้วนะคะแล้วนอกจากนั้นแม่จะยังมีอัลบั้ม4 in 1ให้เคยโชว์อัลบั้ม4 in 1หลายรอบแล้วอาจจะจำได้กันนะประกอบด้วย5ภาพแต่ภาพไซส์นี้จะมีให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครสอบถามมาอีกบอกว่าแม่อยากได้ใส่กรอบทำไงนะคะจับไว้ก่อนแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากได้ใส่กรอบทำยังไงแม่จะจัดให้ราคานี้หนูเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นนะไม่เยอะเดี๋ยวค้างไว้ก่อนแคปเจอร์ไว้ก่อนเราจะมีภาพนะคะพิเศษให้ในราคานี้หนูต้องหยิบภาพนี้ให้เจนะราคาข้างล่างแป๊บหนึ่งเกิดอุบัติเหตุมันตกนิดนึงแม่จะจัดให้หนูราคานี้แคปเจอร์เลยทุนในการทำงานอยู่ที่ 20,000 วันนี้ 20,000 ไม่ขายจัดให้อย่างนี้เลยแคปเจอร์ยังจะมีกรอบด้วยนอกจากมีกรอบแล้วแม่จะยังมีภาพให้ดูอีกภาพนึงมีภาพอีกภาพนึงใส่ 16x20 เช่นกัน 16x20 เช่นกันนะคะอีกใบนึงแล้วก็มีอัลบั้ม4 in 1ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะจัดให้เรียบร้อยในราคานี้ใครมาพบกับแม่วันนี้นะคะพิเศษเต็มทีเลยนะคะพิเศษให้จริงๆนะคะพิเศษเลยแคปเจอยังบางคนถามมาอีกมีถามมาอีกอยากได้ชุดไปใช้ในวันงานแม่จัดแพ็กเกจนี้ให้หนูเลยลูกเนอะแต่ว่าใครที่ดูแม่ทางไลฟ์สดเท่านั้นเฉพาะในไลฟ์ต้องแจ้งด้วยว่าพบกันที่ไลฟ์สดนะแม่จะจัดไฟล์ภาพให้หนูนะคะปกติได้5แอคชั่นถูกไหมวันนี้เราจัดให้ไปถึงเท่าไหร่ดีให้ถึงเท่าไหร่ดีป้าที่โทรกับสิบว่าเจ๊งเตะ15ว่าสั้นโอ้ปกติ10นะฟังให้ดีเท่าไหร่นะทีมงาน15ว่าสั้นเฉพาะใครที่มาที่นี่เท่านั้นมองแม่ทางไลฟ์สดเท่านั้นนะจัดให้เลย15แอคชั่นจัดไปรีทัชให้ด้วยเรียบร้อยระบบ Photoshop อย่างดีพร้อมขยายเลิศแพ็กเกจนี้แคปเจอร์เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะเฉพาะใครที่มาหาแม่เท่านั้นนะที่นี่เท่านั้นนะรีบเข้ามาหมดแล้วหมดเลยจ้ะหมดเลยไม่มีค้างนะคะเหลือไม่เอากลับนะคะขายวันนี้เหลือไม่เอากลับนะคะจัดเลยจัดเต็มคาราเบลจริงๆนะคะให้ถึง15แอคชั่นวาซานอยากแต่งงานได้บัดนี้โอ้ยจะไปหาเจ้าบ่าวทันที่ไหนล่ะบัดนี้
อยากแต่งงานได้ปะดิได้ภาพใหญ่นี่ใส่กรอบไปเลยนะ ภาพนี้แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งเฉพาะภาพไม่รวมกรอบนะที่รัก เสร็จแล้วเรายังมีอัลบั้ม4 in 1ให้หนูด้วยในราคาเห็นไหมทุนในการทำงานเราไม่สนใจทุนข้างบนตัวบนไม่ขายเราขายตัวล่าง เราจัดให้ตัวล่างนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวถือว่าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นของขวัญในเทศกาลเขาเรียกว่าวันวาเลนไทน์นะคะเดือนวาเลนไทน์เท่านั้นเองนะคะจบแล้วจบเลย15แอคเนี่ยจบแล้วจบเลยนะคะต้องหาแม่เท่านั้นนะคะเฉพาะเท่านั้นนะคะใครที่ต้องการในเรื่องของชุดก็สวยนะชุดก็สวยนะจัดเลยครบวงจรเลยนะคะชุดของแม่นี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเต็มคาราเบลจริงๆแล้วก็เป็นโรงงานเองด้วยนะคะหายห่วงดูชุดดูชุดดูโอ้โหดูดิเลิศไหมสวยสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วจริงเลิศมากเลิศมากอยากเก็บไว้ถ่ายเองเลยอยากเก็บไว้ใช้เองเลยจริงๆนะคะเลิศจริงๆนะแพ็กเกจนี้อยู่ที่ 14,999 บาทนะคะแม่จัดให้หนูเลยนะคะ15แอคชั่นนะ15แอคชั่นมาหาแม่ที่หน้าท็อปนะคะมาหาแม่ที่หน้าท็อปเท่านั้นนะคะนะคะเขาห้ามแจ้งเบอร์โทรศัพท์แม่จะแจ้งเบอร์โทรศัพท์ห้ามแจ้งนะคันปากมันไปดูในโปรไฟล์แล้วกันไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวโดนเขาเรียกว่าโดนใบแดงแม่โดนใบแดงบ่อยมากจริงๆนะคะแต่ชุดสวยมากจริงๆนะเจ้าหน้าที่ไปหาเขาเรียกว่าชุดฝั่งนี้เดี๋ยวต้องนำแม่ไปด้วยแม่ต้องนำทางไปด้วยไม่งั้นเนี่ยนะคือมันจะสวิงต้องจะสวิงเลิศไหมจัดเลยนะคะรีบมาเลยนะไปหาได้บ่ขอใบแขนซื้อก็ได้วันนี้ไม่มีเต็มนะคะคือมาหาแม่เลยจัดให้เลยนะคะหลายคนบอกว่าแม่ตุ๋มหนูไม่อยากได้แค่นี้อยากได้เป็นอัลบั้มได้ไหมเป็นอัลบั้มได้ไหมเป็นอัลบั้มเขาเรียกว่าเป็นอัลบั้ม LCD ระบบ LCD เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่า LCD คืออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพี่ขอหยิบอัลบั้ม LCD ให้เจ๊หน่อยก็อยู่นี่ได้แล้วอันนี้ก็ได้มันได้กิน LCD คืออย่างนี้ลูกคืออัลบั้มที่มีการออกแบบเรานะคะอันนี้ดีกว่า LCD อันนี้คืออัลบั้ม LCD นะหลายคนบอกว่าพี่ตุ๋มอยากได้อัลบั้ม LCD จังเลยเพราะว่าอัลบั้มนี้มีการออกแบบเป็นสไตล์อาร์ตวัสตันพี่ตุ๋มแนะนำเลยใครอยากได้อัลบั้ม LCD มานี่ได้เลยนะคะเช็คทำความสะอาดได้นะลูกนะคะอัลบั้มนี้มาคุยกับเจ้าหน้าที่ที่นี่เพราะว่าตอนนี้มีโปรจัดหนักจัดเต็มให้อยู่เหมือนกันแต่ว่าอุ๊บไปก่อนอัลบั้มนี้ดีงามมากๆเลยมีการออกแบบให้ด้วยนะขอบอกเลยนะออกแบบเต็มคาราเบลนะคือถ้าจะเป็นสตอรี่นะออกแบบมาเป็นสตอรี่ทุกคนออกแบบมาสวยมากเลยเดี๋ยวมาชมกันที่นี่นะเป็นออกแนวพรีเมียมมากขอบอกเลยนะคะมีสินค้าหลายตัวนะอยากนำเสนออยากเล่าให้ฟังแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเลยคือแค่มาที่บูธเราก็โอเคแล้วคือมาสอบถามเราก็โอเคแล้วเพราะว่าเราจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในอนาคตใช่ไหมล่ะเราก็อยากรู้เรื่องเนาะว่าราคาเราต้องนั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมาได้เลยทีมงานพี่ตุ๋มนะคะทีมงานพร้อมบริการทีมงานพร้อมเล่าให้ฟังทีมงานพร้อมเต็มที่เต็มสปีดเต็มใจเล่าเรื่องให้ฟังเลยจริงๆนะคะแนะนำเลยจริงๆขอบอก Princess by Wedding Studio นะคะขอแนะนำจริงๆขอแนะนำนะคะพี่ตุ๋มแนะนำเลยนะพี่ตุ๋มตอนนี้อยู่หน้าท็อปนะคะอยู่หน้าท็อปนะตรงนี้มาได้เลยนะคะมาได้เลยนะคะ Princess by Wedding Studio นะคะตอนนี้คือคอยบริการเล่าให้ฟังก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ตุ๋มมีเกี่ยวกับด้านการแต่งงานมาแบบเล่าให้ฟังสอบถามมีคนสอบถามโปรมาค่อนข้างเยอะจะหมดก่อนหรือเปล่ารีบนะถ้าเกิดว่าบางทีแบบว่าแอดมินเขาขายในนั้นหมดแอดมินขายหมดเนี่ยก็ต้องหมดนะลูกนะแพ็กเกจเพราะว่าได้มาจำกัดแค่5 ออเดอร์เท่านั้น5 ออเดอร์เท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแจ้งว่าพบกับแม่ที่ไลฟ์สดนะคะแล้วก็แจ้งวันนี้แม่จัดให้15แอคชั่นไม่เคยที่ไหนมาก่อนไม่เคยเลยจริงๆตั้งแต่แบบ
ขายมาจริงๆมีงานนี้แค่นั้นเองนะคะกำหนดสิทธิ์แค่5 ออเดอร์หมดแล้วคือหมดเลยไม่กดกลับแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องแบบว่ารีบนะคะทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องทำได้ก็คือรีบค่ะลูกนะคะตอนนี้พี่ตุ๋มขอบอกเลยว่าวันนี้นะคะวันนี้พี่ตุ๋มคือแบบแรงมากจัดแรงมากจริงๆเลยจัดเต็มคาราเบลจริงๆและที่สำคัญแรงกว่าเฟอร์รารี่อีกอะแรงกว่าเฟอร์รารี่อีกนะคะเนี่ยหุ้ยนะคะจัดมาเลยนะคะต้องแบบเฟอร์รารี่เลยนะเลิศนะคะสวยนะคะดีพร้อมดีงามมากๆเลยนะคะเป็นอัลบั้มส่วนตัวนะคะมีการออกแบบด้วยนะทุกคนจะมีการออกแบบส่วนตัวด้วยทุกคนจะได้แบบเหมือนกับมีกราฟิกดีไซน์ในเรื่องของการดูแลกราฟิกดีไซน์จะเป็นคนดูแลให้ว่าออกแบบออกมาเนี่ยโอเคไหมดีงามหรือเปล่ายังดีงามหรือเปล่าลงล็อกลงตัวแล้วหรือยังนะสำหรับอัลบั้ม LCD นะเดี๋ยวมาพบกับอัลบั้ม LCD กับแม่ที่นี่ดีกว่าแม่จะได้อธิบายให้ฟังนะคะเผื่อว่าใครอยากได้อัลบั้ม LCD มันเป็นเห็นไหมมันเป็นแบบพรีเมียมมากๆเลยอ่ะเนี่ยไม่เคยแบบเล่าให้ใครฟังเลยนะวันนี้มาเล่าให้แบบว่าเหมือนกับว่าแฟนคลับฟังก่อนนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้น่ะคืออะไรนะคะแม่ต้องจ้องตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยโดนตัดสิทธิ์อีกนะคะโดนใบแดงอีกแม่โดนบ่อยมากจริงตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยโดนบ่อยมากเลยจริงๆนะคะจะแขวนตะกร้าก็แขวนไม่เป็นนะคะตอนนี้นะคะพี่ตุ๋มอยู่โรบินสันบ้านฉางนะทุกคนอย่าไปผิดนะอย่าไปผิดห้างนะทุกคนนะคะไม่ได้สิทธิ์นะไม่ได้สิทธิ์นะหมดแล้วก็หมดเลยนะคะมาพบกับเราแล้วทีมงานเราบริการดีด้วยทีมงานเราบริการดีด้วยอยากได้อะไรบอกนะคะดูแลให้นะคะเริ่มตั้งแต่การไปพรีเวดดิ้งนะคะพรีเวดดิ้งเนี่ยทีมงานแม่นะเลิศมากเลยนะใครดูเป็นแพ็กเกจไว้นะที่แบบมีในเรื่องของชุดด้วยเนี่ยเขาเนี่ยจะมาฟิตติ้งชุดก่อนนะขั้นตอนในการทำงานของเราอะนะคะขั้นตอนแรกนะคะคือสมมุติว่าจองแพ็กเกจก่อนนะได้ราคาที่พิเศษก่อนนะจองแพ็กเกจไม่ได้จ่ายหมดโอ้โหใครจะไปจ่ายหมดใครจะมีตังค์ใช่ไหมช่วงนี้แม่ก็เข้าใจนะคะช่วงนี้นะคะแม่ก็เข้าใจอยู่นะคะช่วงนี้เราไม่ต้องจ่ายแม่หมดนะคะคือจองไว้นิดหน่อยนะคะส่วนที่เหลือค่อยไปผ่อนจ่ายทีละน้อยทีละน้อยเราจะมีขั้นตอนสมมติว่าจองแพ็กเกจแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการไปคุยตีมงานที่หน้าร้านเลิศมากขั้นตอนนี้ดีมากนะคะขั้นตอนนี้ไปคุยตีมงานกันหน้าร้านว่าชอบอะไรชอบสไตล์ไหนอยากถ่ายแสงแบบไหนแสงอุ่นหรือว่าอยากถ่ายแบบทะเลที่มีสีจัดเป็นสีครามไปเลยสีเขียวไปเลยนะคะแจ้งทีมงานเราได้เลยนะคะอยากถ่ายกับโขดหินอยากไปถ่ายสถานที่แบบนี้อยากถ่ายคาเฟ่อยากถ่ายทะเลนะคะแจ้งทีมงานได้เลยนะคะไปฟิตติ้งแล้วคุยทีมงานกันก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะฟิตติ้งชุดเสร็จแล้วนะคะวันถ่ายภาพนะคะก็ใช้เวลานะคะถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจที่แม่แจ้งไปนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจเนาะเกือบจะครึ่งวันกว่าๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจเต็มคาราเบลอ่ะก็เต็มวันเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นเตรียมความพร้อมนะคะนะคะแล้วนอกจากนั้นวันที่ถ่ายรูปมาถ่ายแล้วพาไปเอาท์ดอร์ด้วยถ่ายอินดอร์ด้วยสถานที่เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะสถานที่ตรงไหนเก็บตังค์แล้วค่อยจ่ายลูกตรงไหนไม่เก็บเราก็ไม่ต้องจ่ายฟรีถูกปะของฟรีแล้วก็ไปฟรีนะจะเป็นอย่างนั้นหลังจากนั้นนะหลังจากที่ตัวเองถ่ายแล้วนะตัวเองยังไม่ได้ดูภาพเลยนะตัวเองต้องมีการมาดูภาพกับแม่อีกรอบนึงสมมุติว่าถ่ายแล้ววันนี้1 อาทิตย์เวียนมา1 อาทิตย์ตัวเองค่อยมาดูภาพที่ถ่ายไปแล้วอ่ะถ่ายเป็นมันใช้กล้องใหญ่ลูกเพราะว่าเวลาถ่ายแล้วช่างกล้องต้องไปปรับสีปรับแสงนะคะตรงนี้จะมีฝ่ายกราฟิกเข้ามาเกี่ยวข้องเขาจะปรับสีปรับแสงให้แบบว่าเป็นสไตล์ของเหมือนกับว่าสไตล์ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อยากได้เนาะเป็นสไตล์นี้ก่อนพอสไตล์นี้ได้แล้วได้สไตล์แล้วนะพอปรับสีปรับแสงอะไรเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะมาให้เราเลือกภาพขั้นตอนเลือกภาพยังไงบ้างนะคะเราจะมาเลือกค่ะเวลาเราถ่ายเราจะถ่ายให้เลือกหลายแอคชั่นแล้วจะมาเลือกรูปนี้นะเอาเป็นรูปใหญ่นะรูปนี้เอาเป็นรูปใส่กรอบนะรูปนี้เอาเป็นรูปใส่ในอัลบั้มนะ
แล้วก็มาเลือกเอาพอเลือกแล้วยังไม่ได้ภาพเลยนะ ทุกคนต้องกลับบ้านก่อนนะคะพอกลับบ้านก่อนแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมาดูทุกงานที่เลือกไว้ว่าเราแต่งโอเคหรือยังแขนขาถุงใต้ตาเราโอเคไหมเราสวยเป๊ะเวอร์แล้วหรือยังนะคะสมคำร่ำลือแล้วหรือยังนะคะเราก็จะมีทีมงานคอยซัพพอร์ตในเรื่องของการเหมือนกับว่าภาพนะคะมาให้ดูก่อนทุกงานก่อนนะพอเราทุกงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีมงานของแม่เนี่ยก็จะจัดให้เลยเข้าโรงงานใหญ่เลยนะคะโรงงานใหญ่อยู่กรุงเทพเข้าโรงงานใหญ่เพื่อที่จะอัดขยายมาเพื่อที่จะใส่กรอบมาให้ด้วยเรียบร้อยแม่มีโรงงานกรอบด้วยใส่กรอบมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่ากรอบเนี่ยเรามีประกันด้วยนะถ้าออกมามีการแตกหักเสียหายในระหว่างการที่แบบเหมือนกับว่าเราทำออกมานะเราก็ยินดีที่จะอัดจากแลบปิดใหม่นะคะเสียตังค์เพิ่มนะอัดจากแลบปิดใหม่แต่ว่าหนูไม่ต้องเสียนะคะทางสตูดิโอจะเป็นคนรับผิดชอบเองดูแลให้นะคะหลังจากนั้นนะเราจะได้ภาพแล้วก็มารับที่ร้านได้เลยนะคะภาพเนี่ยก็จะใส่กรอบมาเรียบร้อยก็จะมาเป็นกล่องเลยแหละนะคะเป็นกล่องแล้วก็พร้อมที่จะให้เราหิ้วกลับบ้านนะคะแล้วเราก็จะได้ไปวางแผนในการที่จะตั้งรูปของเราเนาะต้องมีการตั้งรูปไว้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนเข้างานไม่ถูกนะแขกเข้างานไม่ถูกนะลูกจริงๆไม่เคยแล้วเข้างานไม่ถูกไปกินของเขาเฉยเลยเป็นคนละงานนะเนื่องจากว่าเขาไม่มีรูปไว้โชว์เนี่ยพอไม่มีรูปเราก็แบบสเปซสปะที่บ้านนี้ก็แต่งบ้านนู้นก็แต่งนะคะอีก2-3บ้านก็มีงานนะคะเข้างานไม่ถูกแต่ถ้าเกิดว่ามีรูปถ่ายการันตีว่าเราเข้าถูกแล้วนะคะเราก็เข้ามานั่งเชิดได้เลยเข้ามาเมาส์มอยกับญาติพี่น้องก่อนได้เลยเพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาปรากฏตัวใช่เลยนะคะในวันงานไม่เคยความผิดนะคะเป็นปกติเขาจะปรากฏตัวช้านะคะตรงนี้เนี่ยพอเจ้าบ่าวเจ้าสาวปรากฏตัวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาขอบคุณแขกร่วมงานเนาะก็มีการทำพิธีและเรียบร้อยพอทำพิธีแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราต้องเก็บงานก็คือหมายความว่าเราจะต้องคือเหล้ายาปาปิ้งหายไปหมดไปในวันที่เราจัดงานนะลูกจริงๆสิ่งที่เหลืออยู่ก็คืออะไรสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือจะเป็นภาพถ่ายที่มีความสวยงามเป็นภาพของเราที่เป็นพรีเวดดิ้งนี่แหละสวยเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตเลยเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่บ้านนะคะโชว์วันงานแล้วก็เอากลับไปที่บ้านได้เลยนะคะเก็บไว้ที่บ้านเลยนะคะโชว์ที่บ้านได้เลยนะคะเลิศมากเลยนะคะสวยงามอลังการรายล้านดวงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะบอกว่าพี่จุ๋มมีช่างภาพถ่ายอยู่แล้วในวันงานอันนั้นก็ถ่ายเก็บไว้อะไรดีแล้วแต่ว่าเก็บเหมือนกับเขาเก็บบรรยากาศเฉยๆเขาไม่ได้เจาะดีเทลว่าเราสวยแบบนี้ถูกไหมอันนี้คือเราสตาร์ฟดวงตาที่มีแวววับมีความเป็นประกายไว้ในตาเราจะมีความรักอันนั้นเขาบันทึกไว้ตอนพรีเวดดิ้งสวยแล้วก็ไม่มีทิฏฐิจริงๆเราจะสวยที่สุดตอนพรีเวดดิ้งจริงในชีวิตหนึ่งของคนเราขนาดว่ารับปริญญาว่าเราสวยแล้วนะตอนแต่งงานคือว่าจริงเจ้าบ่าวก็หล่อกว่าจริงถึงการันตีเลยนะคะเราจะมีภาพเก็บไว้เรียบร้อยนะคะส่วนในเรื่องของชุดนะคะใครที่มีชุดกับแม่นะคะมีชุดไปใช้ในวันงานเราก็จะมาเลือกชุดก่อนวันงานนะคะก่อนวันงานประมาณสักเดือนหนึ่งเรามาเลือกชุดก่อนนะคะเสร็จแล้วเราจะตกใจค่ะลูกค่ะก่อนวันงานเนี่ยเราจะมีความตกใจเพราะว่าเราจะสละโสดไงใครที่แบบจะสละโสดนี่มีความตกใจบางทีบอกผอมลงกว่าปกติบางทีอ้วนขยายขึ้นมาปกติเป็นเรื่องธรรมดาคราวนี้ฝ่ายคอสตูมฝ่ายชุดเสื้อผ้าของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาซัพพอร์ตเราคอยดูแลเราถ้าเราผอมเราก็เย็บเข้าถ้าเราอ้วนเราก็ขยายออกโดยทีมงานมืออาชีพนะคะต้องใช้ทีมงานมืออาชีพสำหรับดูแลเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะมีฝ่ายคอสตูมดูแลในเรื่องของชุดเสื้อผ้าของหนูสำหรับที่จะไปใช้ในวันงานให้เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วก็ให้หนูซ้อมนั่งด้วยซ้อมนั่งซ้อมยืนซ้อมกราบซ้อมไหว้ซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ตึงแขนหรือเปล่านะคะเจ้าบ่าวตึงไหมแขนนั่นน่ะจะนั่งพับเพียบได้ไหมแล้วจะกราบผู้ใหญ่
จะโอเคไหมกล้องระดับนี้โอเคไหมสวยงามไหมกล้องจะจับพอดีไหมนั่นโน่นนี่ไหมคือสำคัญหมดเลยพวกนี้ทีมงานฝ่ายคอสตูมพี่ตุ๋มเนี่ยจะเป็นคนดูแลพวกนี้ให้หมดทั้งหมดเลยนะคะเขาจะมาแบบเหมือนกับให้เราซ้อมด้วยตอนที่เรามาฟิตติ้งสุดท้ายแล้วอะวันสุดท้ายในการฟิตติ้งชุดนะก็คือเขาจะให้นั่งด้วยให้ยืนด้วยให้ยืนกราบยืนไหว้ด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอย่าลืมว่าเราต้องมีซีนพวกนี้นะคะถ้าเกิดว่าซ้อมแล้วเนี่ยในวันงานหนูจะไม่พลาดหนูจะได้รูปที่สวยรูปที่หล่อคือเราจะทำตัวถูกอะเราจะไม่เขินเราจะไม่ดึงเสื้อดึงผ้าให้มันแบบว่าวุ่นวายนะคะเราจะสง่างามนะคะเหมือนการเก็บตัวในการที่จะแต่งงานจริงขนาดนางงามก็ยังมีการเก็บตัวถูกไหมเจ้าบ่าวเจ้าสาวเหมือนกันอันนี้งานนี้เขาเรียกการเก็บตัวนะคะและเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะพี่ตุ๋มขอบอกเลยเนื้อหอมมากวันใกล้แต่งงานห้ามออกจากบ้านนะคะนั่นโน่นนี่นะคะคือเป็นความเชื่อของคนไทยนะแต่ว่าพี่ตุ๋มก็เล่าให้ฟังเตือนไว้ก่อนนะคะบางท่านเนี่ยชอบดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงนั้นเราก็เราในช่วงการดื่มการอะไรต่างๆนะคะคือเราจะไม่ค่อยให้เดินทางไกลไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทีมงานเราก็จะคอยเล่าให้ฟังนะคะนิดนึงนะคะคือแบบเหมือนกับเขาก็รู้ขนบประเพณีนะคะก็จะมีแนะนำด้วยนะคะพี่ตุ๋มขอแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าใครจะแต่งงานอย่าพลาดนะคะอย่าเพิ่งจองถ้าไม่ได้คุยกับเราPrincess by Wedding Studio ขอนำเสนอตัวเองนะคะอาสาพาไปสวยนะคะตรงนี้หายห่วงเลยอาสาพาไปแต่งค่ะ Princess by Wedding Studio นะคะตอนนี้นะคะพี่ตุ๋มออกอากาศที่จังหวัดระยองนะตอนนี้พี่ตุ๋มอยู่หน้าท็อปอยู่หน้าอยู่หน้าโรบินสันบ้านฉางนะคะทุกคนค่ะมาหาพี่ตุ๋มได้เลยตอนนี้กำลังคึกคักเลยตอนนี้คนกำลังตอนนี้พี่ตุ๋มก็เริ่มปวดหัวแล้วนะคนเยอะ คนเยอะนะเดินมาแบบลายตาทุกคนลายตานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินมานะคะเราก็มาทักทายพี่ตุ๋มได้นะพอดีว่าพี่ตุ๋มอาจจะทำหลายอย่างนั่นโน่นนี่นะคะเป็นคนที่ใจดีไม่หยิ่งนะคะคือมาทักทายได้เลยนะคะว่าหนูจะแต่งงานอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยนั่นโน่นนี่ทีมงานพี่ตุ๋มมาพร้อมบริการนะมาเล่าให้ฟังมาแนะนำมาเล่าให้ฟังนั่นโน่นนี่นะคะมาทั้งหมดหลายชีวิตเลยวันนี้นะคะทีมงานพี่ตุ๋มก็คือแบบพร้อมบริการทุกท่านเลยพร้อมเล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังฟรีด้วยไม่ได้เก็บตังค์ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้เก็บตังค์เราซะหน่อยไม่เป็นไรมาเล่าเลยมาคุยกันเลยนะคะคือเรานึกออกไหมคือประสบการณ์เราแต่งงานเรามีไงPrincess byมีไงPrincess byก็อยากแชร์อยากแนะนำอยากนำเสนอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคือครั้งแรกของเราอะครั้งแรกของเราก็ไม่อยากจะพลาดถูกไหมPrincess byก็อาสาเป็นพี่เลี้ยงให้เราพี่ตุ๋มแนะนำเลยทุกอย่างลงตัวทุกอย่างทุกกรณีเลยพี่ตุ๋มแนะนำนะคะใครอยากได้อะไรนะมาหาพี่ตุ๋มได้เลยพี่ตุ๋มก็จะพร้อมดูแลนะคะทุกท่านเลยพร้อมดูแลทุกท่านนะโปรโมชั่นนี้นะคะไม่หลายวันนะไม่หลายวันหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะจบแล้วจบเลยนะคะหายห่วงเลยนะคะพี่ตุ๋มออกบูธถึงวันที่18นะคะทุกคนค่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ18ก็คือวันอาทิตย์นี่เองนี่ใกล้แล้วนี่ก็วันศุกร์แล้วศุกร์เสาร์ก็คือพรุ่งนี้อาทิตย์นี่หมดแล้วก็หมดเลยนะคะหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีที่ไหนแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้พี่ตุ๋มขายหมดนะทั้ง5ออเดอร์ก็จบแล้วจบเลยนะทุกคนต้องรีบมานะต้องรีบมาร่วมลุ้นกันด้วยนะคะคือเท่านี้คือไม่รู้จะยังไงดีแล้วนะเพราะว่าเขาให้มาจำนวนจำกัดจริงๆนะคะพี่ตุ๋มได้มาภาพใหญ่นี่คือจากแลบปิดนะคะแลบปิดคืออะไรบางคนสงสัยหนูเคยเห็นนะไม่ลูกเคยเห็นเครื่องปริ้นงานเนาะเครื่องปริ้นงานนะคะสำนักงานต่างๆก็จะมีเครื่องปริ้นงานนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปปริ้นที่ร้านขายพวกจัมโบ้คือแบบว่าไซส์จัมโบ้ไซส์8x10ไซส์อะไรอย่างเงี้ยตามร้านต่างๆที่ตอนที่เรารับปริญญาเราอาจจะปริ้นตรงนั้นนะคะเครื่องที่เขาใช้ปริ้นงานตรงนั้นราคาประมาณล้านต้นๆแต่เครื่องที่แม่ใช้ปริ้นงานเนี่ยนะคะแม่ใช้ปริ้นงานเนี่ยราคา13 ล้านบาทราคา13 บาทล้านบาทเครื่องปริ้นงานนะเพราะฉะนั้นหนูจะได้เครื่องเจ้าตรงนี้แหละราคาประมาณนี้แหละในการปริ้นงานออกมา
ของเราจะได้เก็บไว้ตลอดชีวิตไงไม่ซีดไม่จางไม่เหลืองนะคะงานออกมาก็ดีนะคะเกรดพรีเมียมนะคะแถมวันนี้ยังได้ทั้งลดทั้งแถมทั้งราคาพิเศษและอย่าลืมด้วยนะแคปเจอร์ไว้แล้วก็ตรงนี้นะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะราคาที่แจ้งไปนะมีไม่เยอะแล้วนะมีไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าณตอนนี้คือคนทยอยจองทางจองนี่แล้วนะคะคือแบบมีคนติดต่อมาจองแล้วนะคะเยอะแล้วนะใกล้หมดแล้วนะที่บอกว่า15ไฟล์แอคชั่นอ่ะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะรีบนิดนึงค่ะรีบนิดนึงเพราะว่าคือมีคนติดต่อมาเยอะแล้วนะคะแอดมินตอนนี้คือรับนี่เลยนะตอนนี้คือพอดีว่าพี่ตุ๋มมีแอดมินหลายคนนะแอดมินหลายคนตอบจนปวดหัวแล้วตอนเนี้ยนะคะตอบจนปวดหัวแล้วนะคะเพราะว่าได้ถึง15ไฟล์ภาพไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยปรากฏมาก่อนจริงๆนะคะราคานี้นะคะทวนอีกครั้งหนึ่งราคานี้นะคะมีถ่ายภาพพรีเวดดิ้งให้ด้วยนะคะในสตูดิโอแล้วก็ออกเอาท์ดอร์นะคะชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำให้ถึง3ชุดนะคะ3แบบ3สไตล์เปลี่ยนทรงผมให้3แบบนะเจ้าสาวเสร็จแล้วหน้าก็เปลี่ยนให้3สไตล์3สี3เฉดเราเหมือนมีแฟน3คนเลยนะเจ้าบ่าวนะคะของน้องผู้ชายเหมือนกันน้องผู้ชายก็คือเจ้าบ่าวก็เปลี่ยน3แบบเหมือนกันลูกน้องเจ้าสาวจะมีแฟนถึง3คนเลยเหมือนกันนะคะเลือกเอาคนไหนหล่อนะเลือกเอานะคะบางทีใส่สูทสีแดงเบอร์กันดี้หล่อบางทีรู้สึกว่าใส่เสื้อขาวกางเกงดำตอนนี้ทันสมัยมากตอนนี้เป็นที่นิยมนะคะแล้วก็เอ็กเซสซอรี่เขาเนี่ยคือกระเป๋านะคะเป็นสีอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะกางเกงก็ออกแนวแบบว่าสไตล์เด็ดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆนะคะใส่แบบนี้อีกแบบหนึ่งและอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นไทยรัดแตนใส่คอปิดเลยข้างบนชอบหรือเปล่าใส่เป็นโจงกระเบนหรือว่าหลายคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าพี่ตุ๋มไม่ชอบเป็นแบบว่าเหมือนกับโจงกระเบนผมไม่ชอบใส่ผมชอบใส่สแล็กก็ใส่เป็นสแล็กดูนะคะแล้วก็เสื้ออาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นพระราชทานอะไรเงี้ยหรือไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเสื้อแบบสูทก็ได้ลูกนะคะเสื้อแบบสูทแบบฝรั่งอ่ะลูกครึ่งฝรั่งอ่ะเขาใส่กันอ่ะอย่างนั้นก็ได้3แบบ3สไตล์เปลี่ยนใหม่หมดทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะเขาอยากให้เห็นชุดนะเพราะว่าชุดอลังการจริงๆชุดสวยมากจริงๆแบบสบายอันนี้ชุดนี้คือเขาออกแบบมานะคะเขาออกแบบมานะคะคือตรงนี้จะเป็นไทยประยุกต์ที่ออกแบบมาได้แบบมาจากเขาเรียกว่าไทยจักรีลูกชุดนี้นะคะเขาเรียกไทยจักรีนะคะที่ประยุกต์มาจากไทยจักรีนะจ๊ะหนูจะเลือกแบบนี้ก็ได้สวยมีแขนข้างหนึ่งสวยหวานมากๆเลยนะคะสวยแล้วก็ชุดนี้ออกแนวสีจับเรามีหลายสีนะลูกไทยจักรีของแม่ไม่ใช่มีสีเดียวนะอันนี้คือสีนี่คือสีชมพูนะคะของแม่ก็จะมีสีโรสโกก็มีสีโรสโกก็มีสีทองก็มีสีขาวยังมีเลยสีขาวมีไทยจักรีเลิศมากเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันนะแบบไหนที่เราสวยเราใส่สวยเลือกไปเลยจ้ะลูกนะคะเลือกไปเลยงานนี้แม่พิเศษให้นะคะฟังให้ดีแม่พิเศษให้พร้อมเครื่องประดับไปด้วยเรียบร้อยจัดหนักจัดเต็มจริงไม่เคยมีปรากฏมาก่อนนะคะมีเครื่องประดับให้เรียบร้อยครบเซตเลยเลิศสวยงามสวยงามนะจ๊ะพิเศษให้เลยแล้วก็แพ็กเกจนี้เขามีทั้งอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์บางคนเขาก็อยากเอาท์ดอร์ทะเลสวยๆบางคนก็บอกว่าเบื่อทะเลแล้วคนระยองไปที่คาเฟ่ก็ได้นะคะไปคาเฟ่ก็ได้จ้ะนะคะเราเลือกเลยคาเฟ่สถานที่ตรงไหนเราอยากไปแบบไหนแนวไหนเราเลือกได้เลยนะจ๊ะ3แบบ3สไตล์เนาะแล้วก็มีชุดไปใช้ในวันงานท่านละ1ชุดเจ้าสาว1ชุดเจ้าบ่าว1ชุดนะแพ็กเกจนี้นะแพ็กเกจนี้นะและที่สำคัญนะคะมีไฟล์ให้ด้วย15แอคชั่นเลยทุกคนค่ะเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนค่ะคนที่ดูนอกจากดูไลฟ์สดแล้วเนี่ยทุกคนต้องแจ้งด้วยว่าผ
พบกับพี่ตุ๋มที่ไหนนะคะตอนนี้พี่ตุ๋มออกอากาศที่บ้านฉางนะคะโรบินสันบ้านฉางตอนนี้พี่ตุ๋มอยู่หน้าท็อปมาหาพี่ตุ๋มเลยนะคะวันนี้พี่ตุ๋มถึงห้างปิดค่ะถึงห้างปิดแล้วก็จบแล้วนะคะวันนี้อาจจะนะคะวันนี้อาจจะเต็มได้นะเพราะว่าเขาให้มาแค่5ออเดอร์เท่านั้นจบแล้วก็หายหมดไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ15 ไฟอ่ะ15 ไฟแอคชั่นอ่ะเลิศอ่ะไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะคะสูงสุดเนี่ยสูงสุดนะที่เคยขายแบบว่านี้เอาจริงๆเลยสูงสุดที่เคยขายนะจากเกียรติเนตรนารีเลยจริงๆสูงสุดที่เคยขาย10 รูปลูกแต่วันนี้แม่จัดมาเลยจัดหนักจัดเต็มให้ถึง15แอคชั่นพร้อมรีทัชด้วยเรียบร้อยนะคะรีทัชเป็นระบบ Photoshop ที่มีความชำนาญโดยกราฟิกดีไซน์ของเราออกมาสวยเป็นธรรมชาติแล้วก็สามารถโชว์ไม่มีเชยนะคะแล้วยังได้ไฟล์ออริจินอลไปด้วยนะไฟล์ออริจินอลด้วยไฟล์ออริจินอลด้วย15แอคชั่นก็จะเป็นไฟล์ที่ Copy กันนะคะตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยเร็วนะขอคนเร็วเท่านั้นนะคะขอคนเร็วเท่านั้นใครไม่ทันก็ไม่ทันนะลูกใครไม่ทันก็ไม่ทันนะมันก็จะแบบว่าเนาะนิดนึงนะคะต้องแข่งกันนิดนึงนะต้องเล่นเกมกันนะต้องเล่นเกมกันนะPrincess by Wedding Studio ค่ะวันนี้มาออกบูธค่ะมาดูแลทุกท่านเลยที่บ้านฉางนะอุ้ยสวยมากเลยไทยออกแนวจักรีอ่ะสวยอ่ะดูดิออกแนวชมพูเบาๆแล้วก็เป็นออกแนวเลสโกผสมทองโอ้โหแบบว่าวิจิตรมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราใส่นะคะขอบอกเลยว่าคุณจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วค่ะลูกจริงสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วจริงๆนะคะส่วนของเจ้าบ่าวไม่ต้องน้อยใจนะน้องเจ้าบ่าวก็หล่อเหมือนกันลูกมีหลายสีหลายแบบเดี๋ยวเราไปเลือกเอานะคะว่าเราจะใส่หล่อๆแบบไหนมีหลายสีนะคะทุกสีเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยไง3 แบบ3 สไตล์ทุกแบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกแบบเราก็แล้วเรามาเลือกเอาเนาะแล้ววันงานเราจะมีชุดไปให้ด้วยชุดไทยจักรีนี้อาจจะเลือกเป็นคอพระราชทานก็ได้นะคะแล้วก็ใส่เป็นจงกระเบนก็ได้หรือว่าใครไม่อยากแต่งแบบสไตล์ไทยแบบนั้นอาจจะเป็นไทยสากลก็ได้ลูกข้างบนเป็นสากลเป็นสูทไงเป็นสูทสีทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างล่างเป็นจงกระเบนอย่างเงี้ยหรือว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้พี่ตุ๋มผมไม่ถนัดเลยจงกระเบนเนี่ยอยากใส่เป็นแบบสแลกอะไรอย่างเงี้ยจัดไปเลยใส่สแลกก็ได้นะคะแล้วก็มาเลือกเอานะคะตอนที่ถ่ายรูปแหละเป็นการแบบว่าฟันธงว่าเราหล่อแบบไหนเนี่ยตอนที่เราถ่ายรูปนะรูปก็ได้พรีเวดดิ้งก็ได้อุ้ยครบหมดแล้วมีเงินเหลือตั้งเยอะนะคะมีเงินเหลือตั้งเยอะไม่ได้จ่ายพี่ตุ๋มหมดไม่ได้จ่ายหมดนะคะมัดใจนิดเดียวเรามาคุยกันมัดใจนิดเดียวนะพี่ตุ๋มอยู่ที่บ้านฉางนะตอนนี้นะโรบินสันบ้านฉางมาให้ไวนะคะตอนนี้สไตล์ชุดเนาะจะมองเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตุ๋มให้ดูนะอันนี้พี่ตุ๋มหายเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงชุดเยอะสไตล์ชุดเยอะชุดเลิศสวยอ่ะมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะสวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วจริงๆมีทุกแบบทุกสไตล์เลยอยากได้สไตล์ไหนบอกได้อยากได้สไตล์ไหนบอกได้นะอยากได้สไตล์ไหนบอกได้แล้วเรามาเล่าให้แม่ฟังแต่ว่าเราที่สุดแล้วเนี่ยตอนที่เราพรีเวดดิ้งเนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์เราลูกตอนที่เราพรีเวดดิ้งจะเป็นการตอบโจทย์เรานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่จะให้ดูตรงนี้ได้ไหมเห็นไหมแป๊บนึงมันจะมีสวิงสวยอ่ะมันต้องเลื่อนไปทางไหนถึงจะสวยเลื่อนเลยสวยอ่ะที่สุดของที่สุดแล้ว
แค่สวิงป่ะต้องถ่ายสไตล์ชุดเดียวชุดเยอะเฉพาะชุดก็กินขาดแล้วนะสวยมากชุดสวยมากจริงๆเลิศนะไทยจักรีสวยมากนะคะไทยสบายใหญ่นะคะสวยอ่ะสวยพี่ตุ๋มบอกเลยว่าคือสวยเลิศเห็นไหมเอาเลื่อนนิดนึงโอ้ยสวยโอ้นี่ของเจ้าบ่าวเลิศอ่ะหล่อดูแล้วก็หล่อเลยมีความหล่ออ่ะที่สุดของที่สุดแล้วจริงชุดเราเยอะไม่ต้องกังวลใจเลยโอ้ยนี่ก็หล่อแบบเนี้ยสวยร้านแม่ร้านใหญ่ที่สุดเลยไม่ต้องกังวลใจนะฮะอันนี้ถ่ายด้วยสินค้าจริงทั้งหมดสวยจริงมาดูของจริงได้เลยจ้ะสวยสีไหนอะสีไหนแบบไหนมีหมดแจ้งมาอุ้ยสบายดูสบายก่อนก็โอ้โหอ่ะที่สุดแล้วอะสบายเฉพาะงานสบายก็คุ้มแล้วค่ะเฉพาะสบายก็20,000แล้วลูกจริงเลิศสีชมพูแป้งเขาเรียกสีชมพูแป้งสีชมพูทองสีชมพูเงินเลิศอ่ะสวยจริงๆขอบอกเลยนะคะขอบอกเลยนะคะแม่แนะนำเลยนะแพ็กเกจที่แนะนำเลยนะแพ็กเกจที่อยากแนะนำนะในเรื่องของเอาชุดไปด้วยเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเสียยิบเสียย่อยอ่ะเสียยิบเสียย่อยเสียทำไมใช่ไหมจัดไปเลยเต็มที่เลยเนี่ยเพราะว่าทุนทำงานจริงๆอยู่ที่ 25,999 อยู่แล้วแต่ว่าคืออันนี้เขาแบบเป็นช่วงโปรโมทแบบว่าเหมือนกับว่าโปรโมทเยอะมากจริงๆนะคะหายห่วงเลยเหลือที่ 14,999 บาทเองอะนะคะ 14,999 บาทได้ชุดไทยไปใช้ในวันงานก็ได้จะเลือกเป็นชุดสีขาวก็ได้นะหรือว่าใครจะเลือกเป็นชุดยกน้ำชาก็ยินดีคือแล้วแต่พิธีการเลยว่าเราพิธีการแบบไหนเราไม่ต้องมากักกิ๊กกันแล้วนะคะงานนี้นะคะคือร้านแม่เป็นร้านห้องเสื้อด้วยนะคะหายห่วงนะคะใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองขอการันตีเพราะว่าคนระยองเนี่ยเขาไว้ใจทั้งจังหวัดแม่เปิดมาแล้ว15 ปีนะคะ15 ปีแรกแม่อยู่ในซอยทองหล่อเป็นลูกน้องเขาอยู่นะคะเป็นช่วงหาประสบการณ์แต่ตอนหลังเนี่ยก็คือแม่มาเปิดเองนะคะแม่มาเปิดเองนะคะทำธุรกิจเองเพราะฉะนั้นแม่มีอยู่2 ร้านลูกแม่มีอยู่2 ร้านวันนี้ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาขายเองค่ะนะคะขายเองเป็นเจ้าของแบรนด์เองเป็นเจ้าของร้านเองไม่ต้องกังวลใจนะคะมาซื้อกับเจ้าของเลยนะคะมาซื้อกับเจ้าของเลยเจ้าของขายเองนะคะแล้วคราวนี้เราจะได้สิ่งที่อย่างแม่คุยเนี่ยแม่ก็ซีเรียสนะต้องได้อย่างที่แม่บอกเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่พบกับแม่ทางไลฟ์สดก็ต้องแจ้งด้วยว่าพบกับแม่ที่ไลฟ์สดทีมงานถึงจะขายให้นะถ้าไม่แจ้งถ้าไม่อะไรก็ขายราคาปกตินะลูกนะคะต้องแจ้งด้วยนะคะต้องมีข้อแม้กันนิดนึงนะคะคือเพราะว่าเป็นการเปิดตัวของ Princess by Wedding Studio วันนี้แม่มาอยู่ที่โรบินสันบ้านฉางค่ะลูกค่ะโรบินสันบ้านฉางนะคะจังหวัดระยองค่ะใครอยู่จังหวัดอื่นเหรอเดี๋ยวไปดูหน้าโปรไฟล์แม่ว่าต้องทำไงถ้าใครอยู่จังหวัดอื่นเนาะนะคะดูหน้าโปรไฟล์เนาะนะคะวันนี้แม่ไม่มีแขวนในตะกร้ามันแขวนไม่เป็นนะคะตอนนี้อยากให้ทุกคนมาหาแม่ได้เลยนะคะคือแม่จะตอนนี้จะรออยู่ที่บ้านฉางนะรออยู่ที่บ้านฉางนะคะเธอสั่งจริงๆแล้วแม่ต้องร้องเพลงเธอสั่งให้รอฉันก็รอ
นะคะดิฉันก็แบ่งเพลงประกอบนะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีดนตรี วันนี้แม่แบบว่าเหมือนกับว่าจับอันนี้ได้ก็ไลฟ์เลยนะคะคือเหมือนกับว่าเพราะว่าโปรโมชั่นมันมาแรงจริงอะถ้าหมดนี้ก็หมดแล้วอะใครทันก็ทันลูกเพราะว่ามันมาไวมากแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไลฟ์นะคือพอดีว่าโปรมันมา พอโปรมาปุ๊บอ้าวกำหนดไว้อีกเหลือ5 อว่าสั้นจะทันได้ไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย5 อนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจในตัวแม่หนูจองเป็นแพ็กเกจนี้ไปก่อนก็ได้ลูกไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีกรอบถ้ายังไม่มั่นใจในตัวแม่แต่เอาอันนี้ไปก่อนแพ็กเกจนี้มีกรอบให้ด้วยมีการจำกัดอายุส่งข้อเสนอเนี่ยโดนใบแดงไม่ใช่เวลาไล่ไปก็โดนใบแดงไปก็ไม่รู้เหมือนกันแหละไม่รู้ทำอะไรผิดโอเคไม่เป็นไรแล้วถ้าอย่างนั้นนะเขาก็คงจะไม่นำส่งให้แม่แล้วล่ะ เดี๋ยวแม่ไปพิจารณาก่อนว่าแม่ทำอะไรผิดกฎเขาปะนะคะตอนนี้แม่ก็อยู่ที่จังหวัดระยองอยู่ที่อำเภอบ้านฉางแล้วตอนนี้แม่ก็มาออกบูธที่โรบินสันบ้านฉางใครที่จะมีโครงการแต่งงานก็มาหาแม่ได้อยู่จนถึงวันที่18ค่ะลูกแต่ถ้าเกิดว่าแม่ขายหมดแล้วใน5 ออเดอร์เนี่ยขายหมดแล้วก็หมดเลยนะลูกนะไม่ได้มีการต่อนะโอเคนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะไปแล้วนะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวพบกันนะคะพบกันนะจุ๊บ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 บายค่ะ